วันนี้มาชวนวาดฉลามใน3นาทีค่ะวันนี้เราจะวาดรูปโลกใต้ทะเลของเราต่อจากคลิปที่แล้วนะคะโดยเจ้าปลาฉลามสไตล์การ์ตูนสุดคิ้วที่เน้นวาดง่ายเส้นน้อยแต่ความน่ารักเต็มร้อยค่ะใครที่มีเวลาน้อยแต่อยากมีรูปสวยๆไว้โชว์เพื่อนเตรียมปากกาเมจิกให้พร้อมแล้วมาลุยไปพร้อมกันเลยค่ะ